สวัสดีค่ะทุกคนมีใครเคยสงสัยว่าแบบวาดรูปแบบไปนานๆสัก10 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในแบบฝีมือของเราไหมสงสัยเนอะก็คือวันนี้เนี่ยเนื่องจากแบบมันเป็นปีใหม่แล้วโอ๊ยลืมบอก Happy New Year นะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ปี 2020 นะคะก็เนื่องจากว่ามันเป็นเวลาที่เราวาดสีน้ำมาครบ10 ปีพอดีก็จะลองเอางานสีน้ำชิ้นแรกที่เราวาดตอนปี 2010 เนี่ยมาวาดใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยสกิลแล้วก็อะไรต่างๆนานาที่เราสั่งสมมาตลอด10 ปีให้หลังมาดูกันว่าผ่านไป10 ปีผ่านการวาดรูปมาเยอะแยะมากมายเนี่ยจะมีอะไรที่เราค้นพบและมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าทีนี้เนี่ยเป็นงานสีน้ำชิ้นแรกของเราแต่ว่าไม่ใช่งานมืออันแรกตอนแรกเนี่ยเราเริ่มมาจากทำงานสีโปสเตอร์ก่อนอาจารย์ก็ให้ assignment ว่าเดี๋ยวเทอมหน้าจะมีการเรียนวิชาสีน้ำนะให้ไปซื้อสีน้ำมาตามโค้ดสีเหล่านี้ตุ๊กเดี๋ยวเราใส่โค้ดสีที่เราซื้อใช้ตอนแรกไว้ให้ด้วยดีกว่าเผื่อจะไปซื้อตามกันเป็นแบบเซต beginner พอเราได้สีมาก่อนที่จะเริ่มวิชาเราก็แบบก็อยากเตรียมตัวก่อนไปเรียนอะเราก็เลยวาดรูปนี้ขึ้นมามันก็เป็นรูปง่ายๆอะเนอะเราไม่มีของจริงอยู่แล้วแต่เราจำได้ว่างานอะไซส์น่าจะประมาณนี้กระดาษที่ใช้คิดว่าเป็นถ้าไม่ใช่แคนสันปกดำที่เป็นรูปบอลลูนก็คงจะเป็นสตาร์เรียโน80 กรัม4 ข้อที่เราพลาดจากงานนี้แล้วเราเห็นคนวาดสีน้ำใหม่ๆหลายคนพลาดเหมือนกันก็คือ1. เรายังไม่รู้วิธีการคอนโทรลน้ำจะเห็นแบบพวกฝ้าอะไรแบบตรงเนี้ยพวกเนี้ยเกิดจากการที่เราไม่รู้ว่าเราจะผสมน้ำให้เท่ากันตลอดการวาดยังไงคือแบบผสมสีแล้วมันไม่พอดีสีมันหมดก่อนที่จะวาดเสร็จก็เลยผสมเพิ่มใส่น้ำเพิ่มแล้วตอนนั้นยังแบบกะได้ไม่ดีมันก็เลยเป็นฝ้าขึ้นมา2ก็คือกระดาษเนี่ยเป็นรอนคลื่นไปหมดเลยอันนี้ในภาพไม่เห็นเนาะเพราะว่าเราสแกนแล้วเราก็ปรับใน Photoshop ไปแล้วตอนนั้นเนี่ยกระดาษเป็นรอนคลื่นไปหมดเลยเพราะว่าเราใช้น้ำเยอะเกินไปเราเลือกกระดาษน้ำไม่พอเห็นไอ้เส้นขอบที่มันเหมือนเป็นตัดเส้นขึ้นมาพวกนี้ไหมไอเนี่ยคือการที่แบบว่าใช้น้ำเยอะเกินไปแบบเยอะเกินกว่าที่กระดาษมันจะสามารถแห้งได้เหมือนพอปล่อยไปให้มันแห้งเองนานๆนานเกินไปสีมันก็เลยแบบไปตกคลักแบบตรงขอบริมอะแล้วสุดท้ายมันก็เลยแห้งเป็นเหมือนกำแพงนี่คือสาเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เอาเราเว้นขาวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะมีจุดที่แบบเหมือนตอนนั้นเรายังไม่รู้จักยางกั้นสีเราไม่รู้ว่าแบบถ้าเราอยากให้มันเว้นขาวและเคลียร์จะต้องทำยังไงเราก็เลยแบบใช้มือกะเอาซึ่งผลที่ได้ก็คือตาขาวหายไปเลยจ้าตาขาวนี่เป็นจุดที่แบบกะยากแล้วก็มันจะมีการทับชั้นสีที่ไม่ถูกต้องคือสีน้ำเนื่องจากมันเป็นสีโปร่งแสงเวลาที่เราอยากจะให้มันเข้มขึ้นเนี่ยเราต้องรอให้ชั้นแรกแห้งสนิทก่อนเสร็จแล้วเราก็ผสมอีกชั้นหนึ่งที่สีเข้มขึ้นแล้วค่อยมาทับซึ่งในภาพเนี้ยจะเห็นว่ามันมีการทับสีตอนที่สียังไม่แห้งสนิทดีมีการผสมสีใหม่แล้วมันไม่ได้เข้มกว่าเดิมมันก็เลยเหมือนแค่เอาสี2 สีที่ไม่สม่ำเสมอด่างๆมาวางข้างๆกันอย่างไม่มีเหตุผลเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นเรามาวาดใหม่กันดีกว่าค่ะในรอบที่วาดใหม่ครั้งนี้เนี่ยเราใช้อุปกรณ์ก็คือกระดาษ Arche 300 กรัมก็คือความหนาของกระดาษเท่าเดิมแต่ว่าคุณภาพกระดาษเปลี่ยนไปถ้ามีคนถามว่าจะลงทุนกับอุปกรณ์ศิลปะอะไรเนี่ยเราจะตอบว่าให้ลงทุนกับกระดาษเราว่าผู้กันหรือแม้กระทั่งชนิดของสีที่ใช้ยี่ห้อของสีเนี่ยไม่ได้มีผลมากมายเท่าการใช้กระดาษที่ดีเพราะว่ากระดาษนี่คือแบบมันถือที่สุดแล้วอะรอบนี้เนี่ยเรามีอุปกรณ์ช่วยที่เราเรียนรู้ก็คือยางกั้นสีตรงไหนที่เราอยากจะให้มันเป็นสีขาวเนี่ยเราก็จะแค่เอายางกั้นสีแบบทาลงไปปกติเราจะใช้ยางกั้นสีแบบขวดแล้วก็เอาผู้กันจุ่มแล้วก็ใช้ไอ้ยางกั้นสีอันเนี้ยเราไปเจอที่ญี่ปุ่นแล้วเรารู้สึกว่าเป็นแท่งน่าจะสะดวกดีนะแต่ว่าหลังจากใช้มาระยะหนึ่งเราพบว่าใช้ยางกั้นสีแบบจุ่มดีกว่าเพราะว่าแบบแท่งเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆมันแห้งแล้วหัวมันแห้งเราไม่ค่อยrecommendเท่าไหร่ขอโทษนะที่ตอนแรกตื่นเต้นแล้วแนะนำให้ซื้อใช้ไปใช้มาเราไม่ชอบจำนวนปีที่ผ่านไปทำให้เราเข้าใจการผสมสีเนื้อมากขึ้นจากเดิมตอนที่เราวาดรูปแรกเนี่ยเราผสมสีเนื้อด้วยการใช้แค่เหลืองแล้วก็แดงผสมกันตรงไหนอยากให้สีจางก็ผสมน้ำเยอะๆตรงไหนอยากให้เข้มก็ใส่แดงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นแหละทำให้สีมันเหลวเกินไปในครั้งนี้เนี่ยเราเรียนรู้ว่าแบบ
ในการที่อยากจะลงสีผิวให้เข้มขึ้นเราไม่จำเป็นต้องใช้แค่สีส้มแดงเหลืองก็ได้เราสามารถใส่สีม่วงสีอะไรต่อมีอะไรซึ่งจุดนี้เนี่ยเราเคยอธิบายละเอียดไปแล้วในเรื่องการลงสีผิวซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลิงก์วิดีโอเอาไว้ให้นะคะเราพบว่าเราชอบผู้กันขนสังเคราะห์มากกว่าผู้กันขนธรรมชาติคือผู้กันขนธรรมชาติอุ้มน้ำได้ดีกว่าราคาสูงกว่าหลายๆอย่างมันดีกว่าแหละแต่ว่าแบบด้วยความที่เราฝึกมากับผู้กันสังเคราะห์แล้วก็เราเป็นคนมือหนักผู้กันขนธรรมชาติมันก็เลยแบบนุ่มนิ่มอ่อนโยนเกินไปคืออย่างดูเวลาที่เราวาดตาเราจะแบบกดผู้กันค่อนข้างหนักเราใช้ความสปริงของผู้กันสังเคราะห์ทำให้เกิดแบบการตวัดขึ้นของปลายขนตาทำให้เกิดลวดลายในตาคือเรารู้สึกว่าผู้กันขนธรรมชาติเหมาะกับงานวาดวิวงาน impressionist อะไรที่ใช้ความฟุ้งแต่จริงๆสุดท้ายมันก็คือฝึกกับผู้กันแบบไหนฝึกอะไรถนัดอะไรก็ใช้อันนั้นอันนี้จากภาพเดิมเนี่ยคิดว่าเราพยายามวาดฟองอากาศแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วว่าวัตถุที่โปร่งแสงแล้วก็สะท้อนแสงเช่นแก้วโลหะฟองอะไรอย่างเงี้ยวิธีการวาดก็คือเอาน้ำหนักอ่อนสุดมาอยู่ข้างๆน้ำหนักเข้มสุดแล้วก็เว้นขาวเยอะๆต่อมาเราจะมาติดฟลอยด์กันนะคะฟลอยด์อันนี้เนี่ยวิธีการติดก็คือใช้กาว TOA หรือว่ากาวอะไรก็ได้ที่เป็นกาวใสทาลงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเอาผู้กันจิ้มฟลอยด์แปะไปพอทำมาถึงตรงนี้จริงๆมันเสร็จแล้วก็ได้มันเป็นภาพที่สวยแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่เราทำมาตลอด10 ปีเนี่ยก็คือถ้าทำเดิมดีอยู่แล้วให้ลองทำเพิ่มอีกสัก 10% มันไม่ได้ต้องเป๊ะมากก็ได้อย่างรอบนี้เราใช้เวลาวาดทั้งหมด3 ชั่วโมงพอเราวาดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มเวลาอีก1 ชั่วโมงนะภายใน1 ชั่วโมงเนี้ยเราจะเพิ่มอะไรดีถึงจะทำให้ภาพเนี้ยดู improve ขึ้นเหมือนภาพมันยังขาดน้ำหนักเข้มสุดอยู่เราก็เลยเริ่มลงเข้มสุดจากฉากหลังพอลงเข้มสุดฉากหลังไปแล้วตรงผมมันยังไม่มีสีน้ำเงินเท่าไหร่เลยมันเลยไม่ค่อยเบลนด์เข้าหากันก็เลยเติมตัดเส้นน้ำเงินเข้าไปทำไปทำมาเอาสีไม้มาลงเพิ่มด้วยอะไรด้วยพอครบ1 ชั่วโมงทำให้ภาพนี้แบบ make a difference มากๆเลยสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่เราพบจากการวาดรูปมานานนะก็คือให้เราเลือกโฟกัสแค่จุดที่ตาคนจะมองก็พอเวลาวาดพอร์เทรตเนี่ยสิ่งแรกที่คนมองเนี่ยคนมักจะมองตารูปวาดเหมือนที่เวลาเรามองหน้าคนเวลาคุยแล้วเราจะมองตาดังนั้นแบบเราจะใส่ใจมากกับตาไอริสปากก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าคนโฟกัสเยอะคนโฟกัสนานเราคิดว่าจะเป็นเพราะว่าตาและปากมันมีความแบบjuicy มีน้ำหล่อเลี้ยงมีน้ำหนักเบาเยอะอะไรเงี้ยต่อมาผมภาพนี้เนี่ยเราวาดผมเยอะมากรอบนี้เราก็เลยก็วาดผมตามอะไรเงี้ยเราชอบลงผมเป็นเส้นๆแต่ว่าถ้าลงเป็นเส้นๆทั้งหัวแทนที่จะสวยกลับกลายเป็นดูอึดอัดนะไม่ได้ดูดีเราก็จะเลือกลงแบบปลอยแบบพวกอย่างเงี้ยพวกปลอยหน้าที่คนมองแล้วคนสังเกตปลอยที่อยู่ใกล้ตาอะไรเงี้ยเราก็จะเน้น10 กว่าปีที่วาดรูปมาและทำความเข้าใจสีทำความเข้าใจกระดาษทำความเข้าใจน้ำทำให้เราแบบจัดทัมมิ่งแล้วก็แบบเลือกถูกว่าจุดไหนเราจะใช้เทคนิคอะไรรูปที่แล้วเนี่ยเราใช้เวลาวาด 3-4 ชั่วโมงเราว่าแก้ไปแก้มาได้รูปเล็กแค่นั้นแล้วรูปนี้เราก็ใช้เวลาใกล้ๆกัน 3-4 ชั่วโมงเพื่อวาดแต่ดีเทลที่ได้อะไรต่างๆมันมากมายกว่ากันมหาศาลเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าเราควรจะโฟกัสตรงไหนเทคนิคไหนที่เราใช้อะไรช่วยทุนแรงได้แล้วสวยไม่สวยเรามาแบบเข้าช่วงวาไรตี้แล้วเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่าเนื่องจากแบบชีวิตเราผ่านแบบศตวรรษมา2 ศตวรรษแล้วจริงก็ไม่แก่นะเรารู้ว่าคนที่ดูวิดีโอเรามีคนที่แบบแก่กว่าเราเยอะอะไรเงี้ยก็ขอโทษถ้าเกิดว่าดูเป็นเด็กแต่ว่าเมื่อตอนปี 2000 ตอนนั้นเราจำได้ว่ามันมีเรื่อง Y2K ทุกคนกลัวว่าจะโลกแตกแล้วแบบ
ทุกคนแบบทำเรื่องกันไปเขาดาวปี1999ไปปี2000เป็นเรื่องใหญ่แบบใหญ่มากอะไรเงี้ยแบบที่ World Trade จัดปาร์ตี้ใหญ่วันนั้นเราอยู่บ้านแล้วก็เล่นไพ่แบบเล่นเอาไพ่มาต่อเป็นประสาทอะจนกระทั่งมันเที่ยงคืนแล้วโลกก็ไม่แตกนั่นคือปี2000ตอนสมัยเราเป็นเด็กอะเรามักจะได้ยินผู้ใหญ่พูดว่าเป็นเด็กนี้สบายเนาะแบบ enjoy ชีวิตวัยเด็กนะเป็นผู้ใหญ่ไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยขอแก้นะเราจะขอบอกว่าเป็นผู้ใหญ่สนุกมากมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถทำได้ที่ถ้าเราตอนเป็นเด็กเราทำไม่ได้ชีวิตมันแบบมันมีอะไรให้ทำมี passion ให้ไปต่อมีเรื่องต่าง ๆ อีกมากมายในชีวิตอะ anyway ตอนนั้นนะเรารู้สึกว่าปี2020เนี่ยโลกนี่จะต้องแบบเป็นยานอวกาศอยู่แล้วอะไรเงี้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย